สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะนาจะพาไปทำเมนูมะม่วงฟูนึ่งค่ะเป็นเมนูที่แปลกแต่ว่ารสชาติอร่อยแน่นอนค่ะเอาใจคนที่ชอบมะม่วงเป็นพิเศษนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเตาอบด้วยก็สามารถใช้เครื่องนึ่งได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูมะม่วงฟูนึ่งนะคะก็จะมีมะม่วงสุกค่ะน้ำตาลทรายนมสดน้ำมันพืชไข่ไก่น้ำมะนาวสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะแป้งเค้กเบกกิ้งโซดาผงฟูเกลือส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูมะม่วงฟูกันเลยนะคะเริ่มจากร่อนแป้งกันก่อนเลยค่ะร่อนแป้งเค้กนะคะร่อนรวมกันเลยผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะร่อนเลยสำหรับใครที่อยากให้ตัวแป้งนะคะมีความนุ่มมากขึ้นนะคะก็อาจจะร่อน2 รอบก็ได้นะคะร่อนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเรามาทำขั้นตอนต่อไปของเมนูมะม่วงฟูกันเลยนะคะเราจะมาปั่นในส่วนของมะม่วงกันใส่มะม่วงไปเลยตามด้วยนมสดค่ะน้ำตาลทรายไข่แดงค่ะก็เกลือเล็กน้อยค่ะเสร็จแล้วก็ปั่นให้เข้ากันเลยตอนนี้นะคะก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับส่วนผสมแป้งกันค่ะต่อไปเราจะมาผสมตัวแป้งกับเนื้อมะม่วงกันนะคะเนื่องจากเอาตัวมะม่วงที่เราปั่นเอาไว้เมื่อกี้นะคะเทลงไปค่ะตามด้วยแป้งค่ะค่อยใส่แป้งลงไปนะคะแล้วก็คนผสมค่ะพอเริ่มหมดผงแป้งนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะตามด้วยน้ำมะนาวนะคะถ้าสีมันยังดูจืดๆไปนะคะก็ใส่สีลงไปนิดนึงค่ะให้สวยงามก็คนให้เข้ากันค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะให้มันเข้ากันนะคะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะเอาพลาสติกแรปเอาไว้นะคะแล้วก็พักแป้งเอาไว้ประมาณ30 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะพักแป้งไว้จนครบ30 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะตักให้เกือบเต็มพิมพ์นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้านึ่งกันนะคะเราจะอบในน้ำเดือดนะคะประมาณ 12-15 นาทีนะคะแล้วแต่ภาชนะนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะครบ15 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมันค่ะ
หน้าตาออกมาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมะม่วงฟูนึ่งนะคะเป็นเมนูที่หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากลองทำตามดูนะคะก็สามารถไปติดตามสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv สำหรับวันนี้นำไปก่อนสวัสดีค่ะ